สวัสดีนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวกุญแจล็อกดิสเบรกของยี่ห้อ Beret รุ่น DA8303 นะครับตอนนี้สินค้าเราก็จะมีทั้งหมด4สีนะครับมีสีโครเมียมสีเหลืองสีเขียวอ่อนแล้วก็สีแดงนะครับตอนนี้ผมก็จะขอรีวิวตัวรุ่นสีโครเมียมนะครับในกล่องก็จะประกอบไปด้วยกุญแจ2 ดอกนะครับมีฐานมาให้ซึ่งแถมมาให้อีก6 ก้อนนะครับในตัวกุญแจก็จะมีไขควงแถมมาให้นะครับนี่ก็จะเป็นไขควงนะครับไว้ไขเปลี่ยนน็อตตรงนี้นะครับหมุนออกมาเลยได้เลยนะครับแล้วก็การใช้งานนะครับแล้วก็เอาส่วนตรงนี้ไปสอดในรูดิสเบรกเสร็จแล้วเราก็กดมันก็จะดังตืดหนึ่งครับต่อไปถ้ารถเกิดการขยับมันก็จะดังเตือน3 ตืดแต่ถ้ายังขยับอยู่ก็จะดังยาวไป15 วิจนกว่าจะไขกุญแจนะครับโอเคครับ